ทางนู้นก่อน หลังจากที่เราเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวแกจะบอกผม ปั๊บเราจะมีแผงตัวเลขข้างหน้า แล้วอันเนี้ย กดที่ FREQ นะครับซีเคนปุ๊บให้กระพริบ ส่วนตัวนี้ก็จะปรับ มันจะไม่งั้นมันจะกลับมันจะ คลื่นความถี่นะครับก็จะมี 318 ต้อง นะ ที่ ครับถ้าสมมุติว่าเราเสร็จปุ๊บ ให้ เลือกตัวใหม่ นิ่ง นะครับ ๆแล้วก็ใช้ได้เลย สำหรับครั้งนี้เราจะใช้ข่ายคลื่น ผมเข้าใจครับ คลื่นความถี่ คือจบภารกิจ 510 51100นะครับก็กด2ครั้งปรับ1ปุ๊บครั้งนี้จะเป็น1ก็ปรับเป็น1 รถบัส60 ลิตร คลิปเมื่อเสร็จแล้วกด enter ปุ๊บ 10แล้ว เรียบร้อยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการปรับขึ้นความถี่นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ